ดูไบรท์ทีวีไบรท์ทีวีช่อง20สมาคมกีฬาเครื่องบินจำลองและวิทยุบังคับร่วมกับภาคเอกชนจัดการแสดงแสงสีเสียงแปลอักษรด้วยอากาศยานไร้คนขับชุดถวายราชสดุดีจักรีวงศ์เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในโอกาสพระราชพิธีบรมราชาภิเษกพุทธศักราช 2562 ที่ท้องสนามหลวงช่วงค่ำวันนี้สมาคมกีฬาเครื่องบินจำลองและวิทยุบังคับร่วมกับบริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชนจัดการแสดงแสงสีเสียงแปลอักษรด้วยอากาศยานไร้คนขับหรือโดรนชุดราชสดุดีจักรีวงศ์เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีบรมราชาภิเษกพุทธศักราช 2562 ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงเป็นเจ้าฟ้านักบินและพระราชทานถ้วยรางวัลแก่เด็กและเยาวชนทั่วประเทศที่ชนะเลิศโครงการหนูน้อยเจ้าเวหาอย่างต่อเนื่องเป็นประจำทุกปีตลอดจนพระราชทานพระบรมราชานุญาตให้สมาคมเป็นผู้ควบคุมทีมบันทึกภาพมุมสูงด้วยโดรนในงานสำคัญอาทิพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรกิจกรรมจักรยานเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 83 พรรษา 12 สิงหาคม 2558 หรือ Bike for Mom ปั่นเพื่อแม่และงานอุ่นไอรักคลายความหนาวนอกจากนี้ยังเป็นการส่งเสริมการพัฒนาทางเทคโนโลยีด้านอากาศยานการบินของคนไทยลดมลภาวะทางด้านฝุ่นควันในอากาศที่เกิดจากการแสดงพลุไฟและเผยแพร่ชื่อเสียงของประเทศไทยการแสดงครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่ได้นำโดรนที่คนไทยสร้างและพัฒนาซอฟต์แวร์ขึ้นบินแปรขบวนและไล่เรียงแสงสีบนท้องฟ้าอย่างเป็นระเบียบเพื่อแปลอักษรแบ่งเป็น 2 ชุดได้แก่ชุดสัญลักษณ์แห่งชาติเป็นการแสดงชุดเล็กโดยโดรนจำนวน 68 ลำประกอบเพลงพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวแสดงถึงสัญลักษณ์ประจำชาติไทยโดยจะบินแปรขบวนและไล่เรียงแสงสีบนท้องฟ้าอย่างเป็นระเบียบเพื่อแปลอักษรเป็นรูปแบบต่างๆจำนวน 3 แบบได้แก่ภาพแผนที่ประเทศไทยภาพช้างและภาพดอกราชพฤกษ์การแสดงชุดที่ 2 เป็นการแสดงชุดใหญ่ใช้โดรนจำนวน 167 ลำใช้ชื่อชุดการแสดงว่าเทิดท้ายองค์ราชันประกอบเพลงบรมราชาภิเษกแสดงถึงความจงรักภักดีของประสบกนิกรทุกหมู่เหล่าโดยโดรนแปลอักษรเป็นรูปแบบต่างๆรวม 7 แบบได้แก่ภาพแผนที่ประเทศไทยภาพธงชาติไทยอักษรคำว่าราชวงศ์จักรีภาพตัวเลข10ไทยภาพอักษรพระปรมาภิไธยวปรพระบรมสารีริกลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและเป็นภาพอักษรคำว่าทรงพระเจริญโดรนที่นำมาแสดงไม่ได้ติดกล้องเป็นอากาศยานแบบ4ใบพัดขนาดลำตัวในแนวเส้นทะยางมุม295มิลลิเมตรน้ำหนัก800กรัมบินได้รอบละไม่เกิน 8-10 นาทีบินที่ความสูงไม่เกิน80เมตรมีระบบการควบคุมใช้สัญญาณ Wi-Fi และรักษาตำแหน่ง GPS มีหลอดไฟ LED 16 ล้านสีสำหรับเพลงที่ใช้ประกอบการแสดงประพันธ์ขึ้นเพื่อใช้ในโอกาสนี้โดยเฉพาะเป็นผลงานการประพันธ์และควบคุมการบันทึกเสียงของพลเอกประทีปสุพรรณโรจน์บรรเลงโดยวงซิมโฟนีดูแลโดยมูลนิธิอาจารย์สุกรีเจริญสุข
ทั้งนี้จะนำโดรนไปจัดการแสดงในจังหวัดต่างๆอาทิจังหวัดกำแพงเพชรขอนแก่นระยองชลบุรีและนครศรีธรรมราชเพื่อเฉลิมพระเกียรติในโอกาสพระราชพิธีบรมราชาภิเษกพุทธศักราช 2562